ำบรรยายจดหมายถึงพ่อหนูยังรอวันพ่อกลับบ้านกล้ามาละกอที่คอนั้นหวานแยกผูกไม่นานลูกโตนานกระถินริมรั้วสูงขึ้นเลยบ่าพุ่มกระดังงาเลื้อยซุ้มประตูทานตะวันชูคอชูชอรออยู่คงชะเง้อดูคอยพ่อกลับมาแม่อธิบายที่พ่อไปทำงานเพื่อเงินเพื่อบ้านและเพื่อลูกยาจะมีบ้านโตมีรถโกสง่ามีหน้ามีตาเหมือนดังใครๆพอไปคราวนี้แม้จะยาวนานพวกเราทางบ้านเป็นกำลังใจแต่บางคืนแม่สะอื้นร้องไห้ลูกแกล้งหลับไปสงสารแม่จังส่วนน้องยิงยามเย็นยำอ่อนประจำเหตุผลไม่ฟังไม่เอาบ้านโตไม่เอาทุกอย่างจะเอาขี่หลังของพ่อคนเดียวสุดท้ายนี้ขออวยพรให้พ่ออยู่แดนไกลมีใจเด็ดเดียวขอพระคุ้มครองย้ำใจห่อเหี่ยวปกป้องแม่เลี้ยวร่ำรวยกลับมากระถินริมรั้วสูงขึ้นเลยบ่าปุ่มกระดังงาเลื้อยซุ้มประตูท่านตะวันชูคอชูชอรออยู่คงชะเง้อดูคอยขอกลับมากระถินริมรั้วสูงขึ้นเลยบ่าปุ่มกระดังงาเลื้อยซุ้มประตูท่านตะวันชูคอชูชอรออยู่คงชะเง้อดูคอยขอกลับมากระถินริมรั้วสูงขึ้นเลยบ่าปุ่มกระดังงาเลื้อยซุ้มประตูท่านตะวันชูคอชูชอรออยู่คงชะเง้อดูคอยขอกลับมากระถินริมรั้วสูงขึ้นเลยบ่าปุ่มกระดังงาเลื้อยซุ้มประตูท่านตะวันชูคอชูชอรออยู่